สวัสดีครับผมนายวชิรวิทย์เตชะสายเลขที่10เตรียมวิศวกรรมศาสตร์ 1B ชั้นปีที่ 1วันนี้ผมจะมารีวิววงจรตรวจจับผู้บุกรุกกันนะครับการทำงานโดยใช้โฟโตนทาราซิสเตอร์ในการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของแสงโดยตั้งเวลาปิดและเปิดเป็นเสียงเตือนครับขนาดของข้อมูลใช้แหล่งจ่ายไฟขนาด 9 โวลต์ กินกระแสไฟประมาณ 40 มิลลิแอมป์รวมเวลาประมาณ 30 ถึง 50 วิ ขนาดวงจร 2.8 คูณ 1.55 นิ้ว วิธีการทำงานของวงจรนะครับ โดยใช้ไฟขนาด 9 โวลต์ ต่อเข้าไปในวงจร แล้วปล่อยให้วงจรดีเลยประมาณ1 รอบจะส่งเสียงและเสร็จแล้วเราก็นำมาติดตั้งตรงประตูเมื่อเวลามีการเปลี่ยนแปลงของแสงวงจรก็จะดังนะครับจะมาสาธิตการทำงานนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับ